วัสดีครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานเก่งอยุธยาครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับพี่ยุทธเขาใหญ่เป็นไงครับเราอยู่นี่ดีแถบบนนันซ่านะครับผมก็ติดตั้งดิจิตอลทีวีนะครับบ้านด้านหลังนี้นะครับผมก็ถ้าเอาเท้าความจริงๆแล้วเป็นอดีตนักการเมืองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นคนสระบุรีเนี่ยก็จะรู้จักกันดีนะครับผมกับท่านรัฐมนตรีท่านนี้นะครับผมคือคุณบ้านของคุณสมชายสุนทรวัฒน์นะครับผมก็ตอนนี้คือลูกชายเขาดูแลอยู่นะครับผมทางเราก็ได้รับการติดต่อนะครับให้มาติดตั้งในส่วนของระบบสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับพี่ยุทธครับสัญญาณที่รับจากเขาใหญ่เที่ยงเป็นไงครับก็สัญญาณได้ดีเลยแหละ10 จุดนี่สบายมากสบายก็เจอที่ทุกคนเจอคือ 5G มาแล้วใช่ไหมครับ 5G ขึ้นในฝั่งของ700 เมกะเฮิรตซ์ก็ทยอยเริ่มเปิดให้บริการกับประชาชนนะครับในส่วนของดิจิตอลเราก็มีอุปกรณ์นะครับในการสกรีนในส่วนของ 5G เพื่อให้มากวนสัญญาณดิจิตอลครับยังไงก็ฝากในส่วนของทีมงานเรานะครับผมมีอะไรก็ติดต่อทีมงานพวกเราได้นะครับผมคลิปนี้ก็คงขอไปก่อนนะครับดูงานของเราครับสวัสดีครับ